แกเดี๋ยวขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเสร็จแล้วฉันว่าจะไปหามาสวยยาพี่ไปกับฉันไหม ทหารทุกคนอยู่ในความสงบบัดเวลานี้องค์กษัตริย์ทเวรองแห่งตองอูประเทศเสด็จแล้วท่านผู้ชมที่รักครับพบกับพระเอกผู้นำทีมงานคุกกี้พระเอกยอดกตัญญูฟ้ารุ่งยอดรักครับรับบทเป็นทเวรองปัวดินปิดปกผสมนิกรสถาพรพอพังดังมันไม้งอกคนโดนเบิกเลิกที่ชายราคาใครเสด็จมานาพระโรงเฮ้ยตาเจ้าไปแล้ววะเจ้าตาหวานถวายผมเพียงครับแสนสุขนิยมโอรานผมอยู่เหนือการเวลาพี่ชัยยชัดกษัตริย์พม่าสูงด้วยพระบางพระมีพระเป็นนักสู้รู้ศิลพระรักศิลรักสัตว์เป็นนักสู้มานาพระยืนหยัดที่นี่ถ้าเจอศัตรูสู้ดักเพื่อเสียงสัตว์ดูดีทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะบาบาบัดเวลานี้มีราชทูตมาจากอังวะขอขึ้นเฝ้าพระเจ้าค่ะไอเต่าพยาค่ะออกไปรับราชทูตจากดินอังวะแล้วได้พระเจ้าพระองค์จะไปไหนอ่ะไปรับเบี้ยยังชีพนานอยู่อีกหลายคืนเลยราชทูตอยู่ไหนครับโอ้โหยืนหัวโดอยู่นี่เองเฮ้ยใครอะมารับเราเหรอจ๊ะข้ามังสุระเดชะมาจากเมืองอังวะมาขอขึ้นเฝ้าองค์จอมราชะจะได้ไหมนะได้จ้ะเฮ้ยกูพูดซะเยอะแยะกูพูดจะคำเดียวเนี่ยนะรอก่อนนะสิวะถวายบังคมพระเจ้าค่ะมีคนชื่อมังสุระเดชะมาจากเมืองอังวะเขามีธุระจะมาขอเข้าเฝ้าองค์จอมราชะได้ไหมนะได้จ้ะสั้นนิดเดียวมังสุระเดชะองค์จอมราชะให้เข้าเฝ้าได้แล้วจ้ะขอบใจนะไปเถอะลุยจำปาโอ้โหไอ้แม่ยะอีนะแม่ยะที่ไม่ลงกรเล็บข้ามังสุระเดชะมาจากเมืองอังวะนำสารตรามาด้วยนะขอน้อมมโนด้วยนะโมพุทธายะขอบใจนะมังสุระเดชะเชิญไปพักผ่อนก่อนเถอะจ้ะเชิญไปดื่มน้ำปัสสาวะเฮ้ยกูจะกินอุจจาระจะเปิดสารอ่านดูอ่านดูให้รู้ได้เขาเขียนมาว่าอย่างไรใครอยากรู้
ษัตริย์ชเวลองตอนนี้เราองค์หญิงธีรวรรณกำลังได้รับความเดือดร้อน จึงส่งสุพระราชสารตาแถมแนบพระฉายาลักษณ์มาให้พระองค์ท่านดู หากมาดแมนว่าพระองค์ท่านให้ความช่วยเหลือหม่อมฉันจะยอมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตจากองค์หญิงธีรวรรณองค์หญิงธีรวรรณแห่งแผ่นดินอังวนคร เขียนสารตาขอความช่วยเหลือมิหนำซ้ำยังแนบพระฉายาลักษณ์มาให้เราดูอีก อยากจะรู้เหลือเกินว่าจะสะสวยและงดงามสักแค่ไหน คุณพระช่วย พอขี่จะแตก ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมโลหากเธอหัวใจยังหวานจะคอยขัดถู ขอบคุณคุณแม่ไพ ใจ ขอบคุณ ไม่ แม่ ให้ ครัวนะครับ ดำดา คุณแม่ที่แสนดี หนักเบาฉันเอาทุกอย่าง แล้วแต่เธอ ลงที่ละ สั่งมา ถ้าเป็นพระเอกใน พระองค์ขอเดชะพระเจ้าค่ะ ว่าไงจะเล็ง พระองค์ทำอะไรพระเจ้าค่ะ ดูพระฉายาลักษณ์ขององค์หญิงธีรวรรณผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ ขนาดในรูปยังสวยและงดงามขนาดนี้ถ้าตัวจริงจะสวยขนาดไหน พระองค์ไม่อายทหารบ้างหรือพระเจ้าค่ะ จะไปอายทำไมเราคนเยอะแยะนะ คนมันชอบ คนมันเยอะยิ่งต้องอายพระเจ้าค่ะแต่พระองค์ ว่าไง เจ้าของฉันขอดูบ้างได้ไหมพระเจ้า แสดงว่าอยากดู พระเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นรีบดูรีบคืน ไม่รู้จะสวย เรา จริง ห่วงนะ พระเจ้า ดู ค่ะ ให้ดีๆล่ะหือ สวยจนล้นไปคนเอามาจากไหนแม่จังสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นไทยสวยทั้งตัวทุนหัว สวยไปทั้งสิ้นเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย จะโดนปากอยู่แล้ว ยาวมึงยังคันอย่างนี้กูกลัวเนี่ย มึงทำอะไรอะไอ้มะเร็ง เอ้ยจะเล็ก ทำอะไรจะยิงใครจะยิงใครจะยิงใคร ดูรูปแล้วสวย สวยจัดบาดใจเลย รูปเนี่ยนะ เออ ที่มึงพร่ำเพ้อพรรณนาน่ะ โอ้โห สวยจัดเลย เอามาดูหน่อยที่ละ เอ้ย เอามาดู มาดูดิ อย่าดูจริงเหรอ ดูหน่อย ดูรีบคืนนะ เออ กูห่วงนะ กูรู้สิดูว่า อะไรนักหนาเนี่ย เอา ห่วยเพลงเดียวเลยแบบนี้ จังไหนก็บ่หรูเดาจังไหนก็บ่หรูเดาจังไหนก็บ่หรูจังไหนก็บ่หรูเดาแหมน้องโซเดตไม่ได้ทะลึ่งเดี๋ยวหางหลุดตีแรง โอ้โหจะได้กินเพชรดีกีไปหางเป็นพวงเลยนะลูกนะ ไม่ใช่กันลอก เอ้ยหมาพูดถึงหมา รอบดีเหมือนกัน มึงจะบ้าหรือไงเราร้องเพลงอะไรก็ไม่ร้องเสือกร้องมาได้ทิ้งเจ้า มันมีอยู่2เพลงก็ช่างใจอยู่จะร้องเพลงอะไรดีมันมีอีกเพลงก็ไม่กล้าร้อง โอ้ถ้าหากว่ามึงร้องเพลงนี้กูต้องร้องเพลงนี้เลย เพลงไง เย็ดแน่นอนคนนี้เย็ดแน่นอน โอ้ยเก็บแรงแล้วก็มีขี้เยอะอันนี้จะเอากับเขาอีก มันเป็นเพราะอะไรวะก็เห็นรูปภาพปั๊บแล้วร้องเพลงปุ๊บต้องดูกันสักหน่อยแล้วหาวแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลว โอ้ยรุ่นนี้แม่ยังอยู่อีกเลยเนี่ย แม่เฝ้าห่วงลูกแต่หลัง ไม่ใช่ ยังนอนเปร โอ้โห แม่ ทำไมจะฆ่ากันยังไงอะ เป็นอะไร ทำไมอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ เขาก็ใช้อันเล็กๆตีนี่อันเป็นแบบนี้ตีนี่ เราอายุเยอะแล้วตอนนี้แหละมันสมควรแล้วมานี่ อุ๊ยมึนหัว เป็นอะไรอ่ะ เปิดตังค์2,000ไปหาหมอเลยโอ้ย ถือไว้ จะบ้ากันหรือไง เห็นรูปมาร้องเพลง เป็นกันหมดทั้งเมืองเลย สวยมากไหมเนี่ย อุ๊ยมากมาย สำหรับฉันเนี่ยไม่มีใครสวยเกินสีเมืองแล้ว เดี๋ยวอะไรล่ะ เดี๋ยวขอดูบ้าง อันนั้น หอน หาโ
โอ้ยตายกู ไม่ใช่พระเอกในหัวใจน้องไม่ใช่พระรองในห้องใจลอยไม่ใช่เราเลยในใจเจ้าจะว่าให้เงาแง่แต่รักบางอ่อนจนล้นรัก รวมหมดโอ้ นี่ทำอะไรเนี่ย ตีทำไม ฟาดเลยไปนั่งขี้เลย พี่รอเล่นไม่มีใครสวยเกินสีเมืองแล้ว เชื่อพี่เถิด ไม่ต้องเลยไม่ต้องตบหัวและรูปหลังเลย ไปนั่งขี้หึงเนี่ย เป็นไง หนีทุกทีเลย ทำไมดูกันนานเหลือ ทำไม เกิน แล้วฝากเฉยๆสวยตรงไหนเนี่ยฮะฮะฉันนี่ตาเสียยังดีกว่า ดีกว่า ดูสิ สวยตรงไหน เหมือนลูกชิ้นไม้เสียบผีเลยเนี่ย ขาวเป็นโอโม่แป๊บโอ โอ้ โม่ โหสีเมืองไปทำอย่างนั้นทำไมเราเนาะอุ้ยคนเขารักเขาหวงเนาะ ข้าเจ้าไปไหนวะเนี่ย จริงๆเลยน้องเราหอมหน่อย จะได้ไหม อย่ามัวคิดเดี๋ยวไม่ไปเลยน้องเอ๋ยหอมหน่อย มาตีฉันทำไมเนี่ย ตีเพื่อเตือนสติไม่ใช่ข้าฝ่าบาท เตือนสติเรื่องอะไร อุ้ยจะมายืนหอมรูปบานนี้ไม่ได้แล้ว เพ่ออะไรถึงหอมไม่ได้ เมื่อกี้องค์หญิงสีเมืองเอารูปบานนี้เช็ดตูดแล้วทิ้งในเมื่อกี้เนี่ย ไม่เป็นไร ตูดน้องฉันกับหน้าฉัน มันก็เหมือนกันแหละ เอาไป เรามีความพึงพอใจ ปรารถนาที่จะให้ความช่วยเหลือ ต่อทีละวัน จึงอยากจะเขียนสารตา ตอบกลับให้กับองค์หญิงทีละวัน ไอ้เตา พะยะค่ะ เขียนสารตา ตอบกลับให้กับทีละวันเดี๋ยวนี้ ได้พะยะค่ะ ฟังแล้วเขียนตาม พะยะค่ะ ถึง ฝาบาท ว่าไง ถึงนี่เขียนยังไง ไอ้ยาว ถึงเขียนยังไง หอหีบสระอีถึง ว่ารูปเอาก็ได้ว่าถึง ไม่โว้ยถึงกลมดีจัง ถึงองค์หญิงทีละวัน ถึงองค์หญิงวันละที ทีละวัน แต่ทีละวันหรือวันละทีมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเลย ถึงองค์หญิงทีละวัน ข้าพเจ้าองค์กษัตริย์ชเวลอง มีความพึงพอใจปรารถนาที่จะให้ความช่วยเหลือนายทุก โอ้ สิ่งทุกอย่า บาง ทำไม หมึกหมดหมึกหมด แล้วมึงจะไปเอาหมึกที่ไหนล่ะ แล้วมึงพอปากกามาจากไหนเนี่ยกูเก็บไว้ข้างใน องค์หญิงทีละวันข้าพเจ้าองค์กษัตริย์ชเวลอง มีความพึงพอใจปรารถนาที่จะให้ความช่วยเหลือนางทุกสิ่งทุกอย่าง ขอเพียงแต่ให้ทีละวันยอมแต่งงานกับเราชเวลอง ชเวลอง เฮ้ย พูดไปทั้งยาวในเขียนนิดเดียว จำได้แค่ไหนเขียนแค่นั้นแหละพะยะค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วพะยะค่ะ มังสุราเดชะ